สวัสดีครับวันนี้ผมจะให้ทุกท่านดูคลิปวิดีโอเวลาเกิดพายุฝนนะครับขอให้ทุกท่านโปรดสังเกตดูให้ดีนะครับว่ามีแสงอะไรบ้างนะครับถ้าเราอยู่ในที่โล่งแจ้งนะครับขอให้ระวังให้ดีนะครับเพราะว่าดูจากแสงอันตรายมากเลยนะครับนี่ครับเวลาฝนตกเราอย่าอยู่ในที่โล่งนะครับมันไม่ปลอดภัยนะครับโอ้แสงนี้น่ากลัวจังเลยนะครับผมนี่ครับเวลาฝนจะตกโอ้แสงจัดเลยครับนี่ครับขอให้ทุกท่านตั้งใจดูนะครับแสงที่เกิดจากหลังก้อนเมฆนะครับบางทีอาจจะมีรูปโน้นรูปนี้ตามจินตนาการของทุกท่านนะครับนี่ครับแสงอันตรายมากเลยนะครับโอ้นี่แสงใหญ่มากเลยครับโอ้น่ากลัวจังเลยนะครับผมคลิปนี้ไม่มีสาระอะไรเลยแต่อยากให้ดูความน่ากลัวของพายุฝนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ